กราบสวัสดีพี่ชาวสปิริตเวลด้วยนะครับสำหรับเนื้อหาในวันนี้ก็จะเป็นชีวิตหลังที่เปลี่ยนพีทเนาะเพราะว่าหลายๆคนน่าจะติดปัญหานะฮะว่าเราต้องไปฟาร์มไหนอัพสกิลอะไรยังไงนะครับซึ่งเดี๋ยวคลิปนี้เนี่ยผมจะมาสรุปเลยตั้งแต่ของใส่สเตตัสอาร์ติแฟกต์การ์ดเจมกิมมัวและวิธีการเล่นต่างๆนะครับก็ตอนนี้เนี่ยผมได้ถึงเลเวล101แล้วเนาะซึ่งอันนี้เนี่ยก็เป็นการทดสอบและเทสมาจากช่วงไลฟ์สดเลยเพราะว่าในช่วงที่ผ่านมาถ้าใครเล่นเดโมเทสเพย์เทสนะครับกับตอนเปิดจริงเนี่ยหลายๆอย่างนี่ต่างกันมากเลยนะครับเอาเป็นว่าก็เดี๋ยวจะเป็นยังไงบ้างนะครับเดี๋ยวเราไปรับชมเลยดีกว่าแต่ก่อนไปเริ่มสำหรับใครที่เจอปัญหาเซิร์ฟแหลกเซิร์ฟกระตุกนะครับวันนี้เราขอเสนอราโก้ฟาสโปรแกรมสำหรับมุด VPN แถมยังมีระบบต่างๆให้เลือกใช้มีตั้งแต่ระบบการแปลภาษาแบบอัจฉริยะเพียงแค่กดใช้และตั้งค่าปุ่มที่เราถนัดแค่นี้เวลาเจอภาษาต่างประเทศที่เขาพิมพ์แชทกับเราเนี่ยก็เข้าใจแล้วนะครับว่าเขาพิมพ์อะไรนี่แปลจากจีนเป็นไทยก็ยังแปลได้ถึงแม้จะแปลแปลกไปหน่อยแต่ก็ยังพออ่านรู้เรื่องนะครับนอกจากนี้ยังมีระบบการแปลด้วยคลิกเดียวซึ่งเราตั้งค่าให้แปลแต่ละภาษาได้ด้วยแบบนี้ซึ่งระบบแปลนี้นะครับปลอดภัยแน่นอนเนาะพอเรากดคลิกก็จะแปลภาษาแบบนี้ได้เลยนะครับซึ่งเอาจริงในส่วนนี้นะครับคือตัวเกมเนี่ยมันมีแปลไทยแล้วใช่ไหมแต่อันนี้เนี่ยก็สามารถช่วยแปลได้เช่นกันเนาะส่วนตัวผมว่ามันถึงอาจจะแปลแปลกๆไปหน่อยแต่ก็คือดูรู้เรื่องไม่ได้ยากเนาะนี่อันนี้ตั้งค่าภาษาอังกฤษไว้นะแต่จะเห็นนะครับว่าในตัวเกมเนี่ยกลายเป็นภาษาไทยเป็นทุกอย่างเลยระบบแปลภาษานี่ถือว่าพัฒนามาไกลนะถ้าเทียบกับครั้งแรก และอีกหนึ่งเครื่องมือที่ผมชอบที่สุดคือเครื่องมือแผนที่อัจฉริยะอันนี้นะครับซึ่งเราสามารถเปิดในตัวเกมได้เลยโดยการกด Alternate R พอเรากดปุ๊บก็จะมีแผนที่ขึ้นมาแบบนี้เราสามารถกดดูได้เลยว่าไปแมปไหนมอนเตอร์มีอะไรเนาะอย่างผมกดอันเดสเนี่ยมันก็จะมีบอกว่าเผ่าอันเดสมีตรงไหนบ้างในแมปนะครับแถมยังมีข้อมูลบอกละเอียดด้วยนะว่ามอนเตอร์ดรอปอะไรบ้างแมปนั้นดรอปอะไรบ้างที่สำคัญคือมันบอกข้อมูลบอสด้วยแหละอย่างเช่นแมปอันนี้เนี่ยมันก็จะมีดรอปของตามนี้เนาะเรทกี่เปอร์เซ็นต์แล้วก็จะมีบอกด้วยว่าบอสเนี่ยเลือดเท่าไหร่นะครับเป็นธาตุอะไรข้อมูลละเอียดเป๊ะๆแถมเป็นภาษาไทยด้วยนะมียันข้อมูลสเตตัสมอนเตอร์คิดดูดิและสำหรับผู้ใช้ใหม่นะครับเพียงกรอกโค้ดตรงนี้ SVTH หรือก็คือเซิร์ฟเวอร์ไทยเนาะมีสิทธิ์ลุ้นรับใช้ฟรีและมีโอกาสได้ตัวเกม Spirit Well ฟรีด้วยนะครับและถ้าใครสนใจตัวลาโก้ฟาสแบบใช้รายเดือนนะครับเพียงแค่กรอกโค้ด POND ชื่อผมได้เลยนะฮะรับส่วนลดไปเลย 30% เนาะนี่ลดแล้วนะครับ116 บาทต่อเดือนถูกนะวันหนึ่งประมาณ 3-4 บาทเองแล้ววิธีการชำระก็มีหลายวิธีเนาะส่วนตัวผมเลือกพร้อมเพย์เพราะมันง่ายและสะดวกมากเลยนอกจากเกมนี้แล้วเนี่ยยังมีอีกหลายเกมมากมายนะครับอย่างเช่นผมเล่นทาร์กบาร์ฮีโร่เนี่ยมันก็จะมีพวกตัวโปรแกรมรับรองโปรแกรมช่วยเก็บของต่างๆในเกมด้วยเพราะงั้นเนี่ยมันใช้ได้หลายเกมมากๆเลยก็ถ้าใครสนใจนะครับก็ลองดูได้นะครับไปเดี๋ยวเราไปดูไกด์เกมกันต่อดีกว่ามาเราเริ่มจากครั้งก่อนเนี่ยที่เราใช้ฟาร์มกันเนาะมันจะเป็นหนังสือเล่มนี้ใช่ไหมกิมมัวซึ่งเราจะใช้สกิลฮิลกับโฮลี่ไลท์เป็นหลักนะครับแต่พอเราเปลี่ยนคลาส2สกิลที่เราต้องใช้เนี่ยจะเป็นเอ็กโซปกติเราฟาร์มกอบบินใช่ไหมแต่ทุกคนอาจจะคิดว่าเฮ้ยเลเวลสูงฟาร์มกอบบินไม่ขึ้นอันนี้ผมบอกเลยไม่รู้ว่าเกมบั๊กหรือเปล่าแต่เดี๋ยวผมพาไปดูเนาะดูยิงพี่ผมนะตอนนี้ 5% นะครับนี่ดูนะเรามาแป๊บเดียวขึ้น 0.1% อาจจะยังไม่เห็นภาพเดี๋ยวดูถ้าเราลากแบบกองใหญ่ๆไม่ต้องใหญ่มากก็ได้มันขึ้นเร็วเว้ย 0.1% น่ะประมาณ 2-3 ตัวนะครับมันขึ้นเร็วมากจากที่ผมลองไปเก็บแมปเลเวล80อะไรอย่างนี้มาแล้วเพราะงั้นเนี่ยช่วงนี้ถ้าใครไม่มีของหรืออะไรจริงๆเนี่ยผมแนะนำว่าฟาร์มแบบนี้ต่อก็ได้แต่มันอาจจะเบื่อเนาะแต่เรื่องเงินเนี่ยแบบนี้มันได้ค่อนข้างจะเร็วมากๆแถมโอกาสดรอปแอสเซนต์ก็สูงด้วยนี่เห็นไหมตีแป๊บเดียวเนี่ยเราขึ้นมาเกือบ1เปอร์เรียบร้อยนะครับนี่แหละอันนี้ผมไม่รู้ว่าแมปก็อบบินมันบั๊กหรือเปล่าเนาะแต่กลับมาที่ไกด์ของเราในวันนี้ดีกว่าของใส่นะครับส่วนหัวแนะนำเป็น Moon Shadow หมวกนี้เนี่ยบวกอินบวกเด็กและบวกไล่ไวนะครับทุกครั้งที่ตีบวกยิ่งบวกเยอะยิ่งเพิ่มเยอะนะครับซึ่งในส่วนหัวเนี่ยมันจะมีด้านบน3ส่วนเลยเนาะหัวส่วนหน้าและประดับหลังเนี่ยมันจะใส่การ์ดชิ้นเดียวกันนะครับสำหรับใครที่ไล่เวทช้าผมแนะนำให้ใส่ตัว Eye Combat Arcanist ก่อนชื่อถูกหรือเปล่านะแต่ใบนี้ราคาแอบสูงนิดนึงเนาะEye Combat Eye Comนี่ตัวนี้ไม่ใช่แบทนี่การ์ดใบนี้นะครับช่วยในการไล่ไว 15% เลยซึ่งสามารถใส่ได้3ส่วนตรงนี้เลยนะหัวหน้าแล้วก็ข้างหลังอันนี้นะครับ
ต่อไปเนี่ยผมใส่คิตตันเชดอันนี้เพิ่มดาเมจเวท 5% แต่จริงเราสามารถใส่ชิ้นนี้ได้นะครับ Mechanical Core เนาะอันนี้ก็เพิ่มไล่ไวเช่นกันนะครับแต่จะเห็นว่า CTR มัน 82% นะมันน้อยกว่าเพราะว่าไอชิ้นนี้ผมใส่การ์ดไป 15% เนาะมันก็เลยไล่ไวกว่า 1%ถ้าใครที่มีการไล่ไวประมาณ 82-83% เนี่ยผมแนะนำใส่คิตตันดีกว่าต่อไปทุกคนจะเห็นนะครับว่าอาชีพเราจะมีสกิลฮิล Century High Heal สกิลพวกนี้มันเด้งเลือดได้ใช่ไหมทีนี้เนี่ยมอนเตอร์แมปหลังๆนะครับไม่ว่าจะเป็นแมปเลเวล100ต่างๆโซนนี้เนี่ยมันจะมีสกิลที่เรียกว่า Curse อยู่สกิลนี้จะทำให้สกิลฮิลทุกอย่างนะครับกลายเป็นดาเมจเนาะเพราะงั้นพระหรือพีทอย่างเราเนี่ยมักจะตายกับมอนเตอร์ประเภทนี้บ่อยนะฮะรวมถึงมอนเตอร์ที่เป็นบอสหลายๆตัวก็จะมีสกิลเคิร์สเช่นกันเพราะงั้นเนี่ยอันนี้เคิร์สแท็กถึงสำคัญมากในการเก็บเลเวลแล้วใส่การ์ดดุกเด็กมังกรม่วงนะครับต่อไปชุดเกราะเราจะใส่เซตสกายสไตรเดอร์3ส่วนเลยเกราะรองเท้าแล้วก็กางเกงนะครับจะมีส่วนกางเกงกับรองเท้าเนี่ยออฟลองพยายามหาพวกอินกับไล่ไวนะเพราะมันจำเป็นมากซึ่งการ์ดที่เราใส่เนี่ยจะมีกิปเปอร์โรบอทอันนี้เหลือ 200,000 กว่าแล้ววันแรกนี่1,900,000อ่ะโคตรแพงเพิ่มเลือด 10% ป้องกันโจมตีปกตินะครับแล้วก็สปู๊กอันนี้ทำให้เวลาเราไล่เวทไม่โดนขัดปกติเราโดนโจมตีมันจะหยุดไล่เนาะแล้วก็การ์ดส่วนกางเกงนะครับการ์ดชอนใบนี้อันนี้เนี่ยถูกมากก็คือป้องกันธาตุปกติเนาะอีก 10%มอนเตอร์ทั่วไปนะครับการโจมตีเนี่ยจะเป็นธาตุปกติยกเว้นแต่สกิลของมอนเตอร์เนาะเพราะงั้นก็แนะนำใส่ก่อนได้ชั่วคราวเซตสกายสไตรเดอร์ดรอปจากแมปนี้นะครับโซนแมปธาตุแสงแฟกตัมออฟไลท์นี่ตรงนี้เลยแล้วก็แมปนี้เนี่ยมันจะดรอปของพีทเยอะมากแม้กระทั่งเจมด้วยเนาะจริงๆไปฟาร์มได้เช่นกันนะครับต่อไปอาวุธ Exorcism Staff นะครับอาวุธนี้ทำให้เราไล่ไวด้วยใช้สกิล Exo แรงขึ้นด้วยนะครับแล้วก็ระหว่างถูกโจมตีเนี่ยไล่เทิร์นอันเดสด้วยค่อนข้างสำคัญมากปกตินะครับถ้าเราไล่สกิล Exo เนี่ยหรือก็คือสกิลอันนี้มันจะไล่ช้ามากแล้วก็ดาเมจเบาเนาะแต่ถ้าเราใส่คาถานี้นะครับตัว duration มันจะลบ 10ไงทำให้เวลาออก Exo เนี่ยมันจะเร็วแล้วก็แรงมากๆแบบนี้เลยปึ๊บอันนี้ความเร็วผมอยู่ประมาณ 82-83% นะครับแต่ปกติถ้าใส่เซตดีๆจะประมาณ 86 เนาะการ์ดใส่ไอคอบเมดนะครับเพิ่มเมจิกดาเมจ 5% ใส่ 2 ใบเป็น 10% โล่นะครับสามารถใส่ได้หลายอย่างเลยไม่ว่าจะเป็นซันเอมเบมอันนี้จะเป็นเพิ่มเลือด 1% ทุกครั้งที่ตีบวกแล้วก็ทุกครั้งที่ถูกตีเนี่ยจะมีโอกาสไล่ฮิลเลเวล 2นะครับก็ทำให้ตียากเนาะอีกอันนึงคือ Royal Crest อันนี้ข้อดีคือมันฮิลแรงแล้วก็เพิ่มออสเตต3ด้วยถ้าใส่เนี่ยจะตีเร็วจะไล่เวทเร็วแล้วก็ไล่เวทแรงกว่าก็อยู่ว่าเราจะชอบแบบไหนนะครับส่วนการ์ดจะเป็นบ็อกซี่โรบอทเนาะซึ่งการ์ดบ็อกซี่โรบอทที่ใส่กับโล่เนี่ยมันราคาสูงนะฮะมันป้องกันพลาดปกติ 20% เลยรวมๆประมาณนี้สำหรับส่วนนี้นะครับต่อไปประดับนี่หลากหลายมากส่วนตัวผมใส่แซกตัมโกฟก่อนอันนี้มันทำให้เราไล่สกิลฮิลเซนชูรี่เร็วขึ้นแล้วก็แรงขึ้นด้วยแล้วก็อันนี้เนี่ยผมใส่เล่นๆนะจริงๆเราสามารถใส่ถุงมือแซกตัมโกฟสีขาวเนี่ย2ข้างก็ได้เพราะว่ามันจะช่วยให้ฮิลไอตัวเซนชูรี่เนี้ยเพิ่มถึง 30% เลยแล้วก็ลดความเร็วในการไล่ไปอีก2วิเนาะมันไม่ซ้อนกันไงอีกกรณีหนึ่งนะครับคือซันบาวชิ้นนี้จะทำให้สกิลโล่เนี่ยกว้างขึ้นแล้วก็เพิ่มเยอะขึ้นด้วยกรณีเล่นกับปาร์ตี้หลายๆคนเนี่ยสกิลนี้สำคัญมากเลยนะนี่เพิ่มเกาะอันนี้เป็นสกิลคลาส1นะครับเพิ่มอยู่ที่เลเวลละ 4% เนาะอัพเต็มมันจะอยู่ที่เกาะ 30% ของเลือดนะครับแต่ถ้าใส่ไอตัวประดับมันก็จะเยอะกว่านั้นเนาะประมาณ 50% เลย2ข้างอยู่ที่ว่าเราจะใส่แบบไหนนะครับต่อไปสเตตัสผมอัพวิทหลักๆเนี่ยอยู่ที่50นอกนั้นคือเป็นเน้นอินให้99แล้วก็เด็กนะครับแต่จริงๆบางคนเล่นเด็กเยอะกว่าก็ได้เพราะว่ายิ่งเด็กเยอะยิ่งไล่ไวอินก็ช่วยไล่ไวเหมือนกันนะครับแต่ว่าไม่ได้เพิ่มเยอะเท่าเด็กเนาะแต่จะเพิ่มในส่วนของความแรงนะครับสเตตัสหลักๆก็จะประมาณนี้เนาะต่อไปเราไปดูในส่วนของอาร์ติแฟกต์กันบ้างอาร์ติแฟกต์ใส่ได้หลากหลายมากเหมือนกันถ้าต้องการให้ดาเมจเวทแรงนะครับก็คือเซตอาการัมอันนี้มันจะเพิ่มเมจิกดาเมจเนาะทุกครั้งที่ตีบวกอีกเซตหนึ่งก็จะเป็นคอร์ปอเรลเซตนี้จะเป็นการเพิ่มดาเมจธาตุแสงโฮลี่นะฮะอันนี้ก็ใส่ได้แต่ตอนที่ผมเทสมันก็ไม่ได้แรงมากขนาดนั้นน่ะมันพอๆกันไม่ต่างกันมากเนาะแต่ราคามันสูงกว่าไงส่วนอาการัมมันแค่หลักร้อยที่เราใช้ในปัจจุบันนะฮะ
นี่พวกนี้เลยราคาหลักร้อยจริงๆถูกมากเพราะมันดรอปจากมอนเตอร์แมปใกล้ๆแมปที่2มอนเลเวล6 ถึง 10มั้งอีกเซตหนึ่งนะครับจะเป็น Artifact Spell Weaver เซตนี้เนี่ยเหมาะสำหรับผู้เล่นที่ยังไล่ช้าอยู่เพราะว่ามันเพิ่มแคสสปีด 10% ต่อชิ้นเลยแล้วก็ยิ่งตีบวกเยอะนะครับก็ยิ่งเพิ่มการไล่เร็วอีกด้วยเพราะงั้นเนี่ยหลักๆก็จะมี Corporeal Arcanum แล้วก็ Spell Weaver 3อันนี้เนาะอยู่ว่าตอนนั้นเราขาดสเตตัสอะไรมากกว่านะครับแต่ส่วนตัวผมประหยัดงบไงก็เลยใช้เซตนี้มันเป็นช่วงที่จริงๆมันใส่ได้ยัน150นะมันค่อนข้างจะแรงนะจากที่ลองเทสมาส่วนเจมเนี่ยจะเป็น Exorcism กับ Holy Weight ที่ใช้เป็นหลักนะครับนอกนั้นก็จะเป็นพวก Century กับตัว High Heal Damnation ก็คืออยู่ที่ว่าเราใช้สกิลไหนเป็นหลักเนาะแต่ตอนนี้ผมใส่แค่ Exo ไปชิ้นเดียวก่อน Exo ชิ้นเดียวก่อนก็ได้ตัวเจมมันยังไม่ได้จำเป็นสำคัญขนาดนั้นต่อไปก็กิมมัวนะครับอันแรก Scripture of Mercy อันนี้จะทำให้เราฮิลแล้วก็มีพื้นเขียวเนาะเด้งเรื่อยๆจริงๆใช้คู่กับ Secret of Ram นะครับอันนี้มันทำให้เราไล่เวทเร็วบวก 1% เนาะทุกครั้งที่เราฮิลยกตัวอย่างนะจะเห็นว่าติดสถานะโฟกัสตรงนี้ใช่ไหมถ้าเราทำการฮิลปุ๊บมันก็จะเพิ่มขึ้นอีก 1% เนาะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆและยิ่งถ้าเราใช้สกิลนี้นะครับ Century พื้นเขียวมันจะเด้งถึง 25% เลย25% เนี่ยมันทำให้ค่า CTR การไล่ไวของเราเพิ่มขึ้นด้วยนะเพราะงั้นผมเลยใส่กิมมัว2เล่มนี้คู่กันนะครับกิมมัวอีกเล่มหนึ่งคือ Gospel of Gate อันนี้เนี่ยหลังจากที่เราไล่ฮิลไปนะครับจะได้รับบัฟ Gospel of Gate ก็คือทำให้ Holy Light และเพิ่มมานานะครับอีกอย่างหนึ่งคือกิมมัวเล่มนี้เนี่ยมันเพิ่ม MP ของเรา 20% ด้วยสำคัญนะส่วนตัวผมมองว่าช่วงการเก็บเลเวลเนี่ยกิมมัวเพิ่ม MP นี่สำคัญมากเดี๋ยวยกตัวอย่างการใช้นะครับสมมติเรา Holy Light มันจะไม่มีอะไรเกิดขึ้นใช่ไหมแต่ถ้าเราฮิลหนึ่งที่ Holy Light ต่อจะเห็นนะครับว่าเนี่ย MP สีฟ้าเด้งขึ้น391เนาะมันเด้งตาม Max MP ของเราที่เรามีนะ 20% จากผมเนี่ย1563ใช่ไหม1563 20% ก็คือ300กว่าแบบเมื่อกี้เนาะ MP เนี่ยสำคัญมากเพราะว่าพระสายผมมันใช้ MP เยอะมากจากสกิล Sacrament นะครับแม่งเพิ่ม 100% ปกติ MP ใช้เยอะอยู่แล้วแต่ก็คูณ2อะไรประมาณนี้แลกมากับไล่ไวกับแรงขึ้นเนาะในส่วนของกิมมัวประมาณนี้นะครับต่อไปสกิลตามนี้เลยฮิล5เอจิวิ่งเร็ว5 B Benediction 5เพิ่มสเตตัสเพิ่มดาเมจบารักษาสถานะเคิร์ดเนี่ยผมอัพแค่1เป็นทางผ่านเนาะคอเด็กมัตเตอรี่อันนี้ฮิลแรงอัพครับโฮลี่ไลท์อัพทางผ่านแค่1อันนี้ทูไซไม่ต้องอัพใช้ PVP กับบัฟบางตัวเฟดอันนี้อัพนะครับทำให้เราโดนอันเดสกับชาโดตีเบา 25% แล้วก็ตีแรง 25% ชุบอัพแค่1ก็ได้แต่ผมเล่นกับเพื่อนเพราะว่าต้องชุบบ่อยก็เลยอัพ3เนาะ DY Gate เด้ง HP นะครับอัพเต็มอันนี้ก็ Increase Recovery อัพเต็ม Secret Agent เพิ่มก่ออัพเต็มนะครับส่วน Arcanum Shield ไม่ต้องอัพสาย PVP ใช้สำหรับ PVP เท่านั้นเลยเนี่ยใช้ในการสะท้อนดาเมจเวทนะครับแบบ 100% แต่เราเก็บเลเวลน่ะสกิลมันมารัวเพราะงั้นอย่าไปใช้เลยนะครับต่อไปสกิลคาร์ดพีทโซนฝั่งซ้ายก่อนให้ฮิลเอาจริงอันเนี้ยผมยังอัพเป็นหลังๆแล้วกันมันฮิลแรงก็จริงแต่ว่ามันใช้มานาเยอะเนาะปกติก็ใช้แค่กรณีฉุกเฉินเท่านั้นนะครับขนาดเลเวลไม่เต็มแม่งใช้300แล้วเราใช้ตัวสกิลสคราเมนต์กลายเป็น600เวอร์มากเซนชูรี่ใช้สำคัญมากนะครับใช้ในการฮิลตัวเองฮิลเป็นกลุ่มเล่นกับเพื่อนได้ด้วยสเควตกาวอันนี้มันทำให้โดนดาเมจกายภาพลบ 50% ถ้าเล่นปาร์ตี้แบบว่าไม่ขยับใช้ดีต่อไป Divinity อันนี้เนี่ยมันเป็นออร่าที่ต้องเลือกระหว่างตัวเพิ่มเลือดกับดาเมจแรงอันเนี้ยจะเพิ่มเลือดนะครับแต่อันขวาเนี่ยสคราเมนต์คือไล่เวทเร็วกับดาเมจแรงเนาะต้องเลือกใช้อย่างใดอย่างหนึ่งนะครับไม่สามารถใช้พร้อมกันได้อันนี้ล้างสถานะแล้วก็ติดสถานะต้านทานต่างๆด้วยพวกสตันอันนี้สำคัญนะเวลาล่าบอสเนี่ยสำคัญมากผมใช้ประจำเลยสตันติดแช่แข็งคือป้องกันได้หมดเนาะ10 วิอัพตันเลยอันนี้การเดียนผมไม่ค่อยแนะนำมันป้องกันระยะไกลก็จริงแต่ว่ามันได้แป๊บเดียวนะฮะไม่ค่อยดีต่อไปอันนี้ชุบกลุ่มอัพแค่1ก็พอเป็นทางผ่านนะครับเทิร์นอันเดสเหมือนกันอัพแค่1ทางผ่านเหมือนกัน Exorcism อันนี้อัพเต็มนะครับยิ่งอัพเยอะยิ่งไล่ช้าเพราะงั้นต้องมีไอเทมไล่ไวต่อไป Sacrament ไล่ไวแล้วก็ Holy Damage บวก 25% เลเวลสุดท้ายนะครับ
แต่ว่าเราใช้มานาเนี่ย MP cost เพิ่มขึ้น 100% เลยมันเพิ่มเลเวลละ 20% เนาะ5เลเวล 100% Holy Weight สกิลดีบัฟสาย PVP ใช้กับมอนใช้กับบอสได้สกิลประมาณนี้นี่มันทำให้ศัตรูโดนดาเมจกายภาพแรงขึ้นดาเมจเวทแรงขึ้นแล้วก็ติดสตันได้ด้วยนะฮะนี่สามารถใช้สแต็กได้ด้วยค่อนข้างดีใช้ PVP ก็โกงพอสมควรเลยจริงๆมีคาถาแยกสายของมันด้วยนะต่อไปอันนี้ Absolution สกิลเอาบัฟศัตรูออกใช้ PVP นะครับใช้กับบอสได้ด้วยค่อนข้างจะเกรียนอันนี้มัตเตอรี่ทางผ่าน Damnation สกิลดาบอันนี้ก็คือทำให้ศัตรูลดป้องกันโจมตีเวทกับระยะไกลเช่นกันนี่เห็นไหมสแต็กลบ 10% แล้วใช้2ทีเป็น 20% ใช้คู่ Holy Weight จะกลายเป็น 25% นะครับสูงสุดเนาะนี่ประมาณนี้ก็คือโดนเวทแรง 25% เนาะใช้กับบอสได้ทำให้บอสเปราะบางเลยแล้วเพื่อนลุมตีได้นะครับอ่ะต่อไปสกิลแต่สกิลหลักๆก็ประมาณนี้นะสกิลซิลอันนี้เพิ่มดาเมจกายภาพกับเวทนะครับ5เลเวลก็เพิ่ม15เนาะนอกนั้นก็จะเป็นสายพาทุบไม่มีอะไรมากแล้วก็คือสมัยแล้วก็เปลี่ยนธาตุแสงอาวุธประมาณนี้อ่ะรวมๆน่าจะครบแล้วทั้งเรื่องสกิลเรื่องการ์ดเรื่องเจมทุกอย่างประมาณนี้เนาะต่อไปเดี๋ยวผมไปเทสวิธีการเล่นให้ดูนะครับอันนี้เรามาแบบหลังๆเลยเนาะอย่างแรกเซตนี้ถูกโจมตีปกติจะเบามากๆยกตัวอย่างนะครับนี่มีเกาะว่ะให้มอนตีก่อนลบดีกี่ก่ออ่ะจะเห็นนะครับว่าโดนอยู่ที่200-300อ่ะโดนตีธรรมดาเบาแต่โดนสกิลปกติเนาะแล้วก็ตายด้วยสกิลได้เช่นกันเอาง่ายๆคือถ้าไม่โดนมอนใช้สกิลเนี่ยก็ยืนชนได้สบายๆนะครับส่วนเรื่องการต่อสู้มอนเตอร์เซตนี้เนี่ยค่อนข้างจะชิลนะผมว่าเก็บเลเวลเร็วด้วยนี่เดี๋ยวดูนะหลักๆคือเราจะวาง Holy Weight ก่อน Damnation และ Exo เพราะว่า2สกิลนั้นจะลดเกราะเวทศัตรูนะครับถ้าเป็นพวกอันเดดอาจจะเป็นคอมโบเดียวตายได้เลยแต่ว่าถ้าเป็นเผ่าโกสต้องใช้2ชุดเนาะอุ้ยมีคนชวนเขาตี้ว่ะแล้วชื่อแบบโคตรเท่เลยใจเย็นพี่บ่าวผมขออัดคลิปก่อน นี่ Holy Weight Damnation Exo สังเกตดูนะถ้าเป็นพวกอันเดดก็คือตุยเลยถ้าเป็นโกสก็อีกนิดนึงถ้าไปเพิ่มดาเมจเวทสักนิดนึงน่าจะได้อยู่ซึ่งเซตนี้เนี่ยผมว่าเก็บเลเวลชิลเว้ยเนี่ยเมื่อกี้เรามา 5% ใช่ไหมตอนนี้เรา 10% แล้วไวจัดจ้านเร็วมากแค่กองเดียว 6% ประมาณนี้นะครับแล้วก็เซตนี้สามารถไปแมปอื่นได้ไหมเดี๋ยวผมพาไปแมปเต่า130แล้วกันน่าจะเป็นแมปที่ยากพอสมควรเนาะนี่เดี๋ยวขอตุ้ยกันเอ้ยไม่เอาดีกว่า เดี๋ยววาร์ปกลับดีกว่าปึ๊บวาร์ปกลับครับเดี๋ยวเราไปกันที่เต่าต่อดีกว่านี่131 135เนาะอุ้ยบอสเต่าว่ะท่านผู้เท่าเต่ามันเหมือนนินจาเต่าเลยวะทุกคนเฮ้ยไม่อย่าวู่วามพี่ชายอย่าวู่วามอย่าตีผมเอาไงดีเราพี่ชายผมฝากหน่อยฝากบอสหน่อย อ่ะเฮ้ยโอ้โหเรามอนเยอะด้วยคือเราเนี่ยสามารถฟาร์มแบบนี้ได้ชิวๆเช่นกันนะครับแต่ก็ต้องระวังสกิลหน่อยวะนี่มันพอใช้ได้อยู่เนาะแต่แนะนำนะครับถ้าจะบวกจริงๆเนี่ยวางเซนชูรี่ก่อนนี่แล้วก็ใช้เลยเอ็กโซซึ่งเอ็กโซประมาณ2ชุดอะมอนเตอร์น่าจะตุยแล้วใช้เหมือนเดิมเลย Holy Weight Damnation Exo นะครับใช้ Holy Light ดึงมอนเตอร์ได้นี่คอมโบนี้เลยอุ้ยติดเห็นไหมจริงๆบางตัวโดนทีเดียวตุยนะแต่บางตัวก็2ชุดเนาะประมาณนี้นะครับนี่ขนาดมาแมปเต่าเนี่ยกองนี้ไหวเปล่าวะอาจจะไม่ไหวเยอะไป เอาง่ายๆคือจริงๆมันก็พอได้แหละแต่ต้องไปเปลี่ยนตัวเครื่องประดับเป็นถุงมือเซนชูรี่แม่ก็ซันบาวดีกว่าให้มันอื่นกว่านี้เนาะคิดว่าข้อมูลน่าจะครบแล้วไหมตั้งแต่เซตของใส่ต่างๆเนาะแล้วมันก็ถ้าใส่เซตนี้ได้อ่ะคุณก็ข้ามไปเก็บเลเวลมอนเลเวลร้อยหลักร้อยได้เลยอ่ะมันตีข้ามได้เลยนะค่อนข้างจะอึดพอสมควรอยู่แล้วแต่แนะนำว่าเก็บไอโซนแมปผีไอตัว Abyss Cattle เลเวล100ไปก่อนนะครับแล้วก็เลดเกมมากกว่านี้เนี่ยผมไม่ชัวร์นะว่าใส่เซตนี้หรือเปล่าพาร์ทมาคือก่อนหน้าเนี่ยมันไม่ได้มีสเตตัสหรือใส่การ์ดพาร์ทมาอะไรขนาดนี้อ่ะผมไม่ชัวร์ด้วยว่ามันจะดีกว่าเซตที่ใส่ปัจจุบันเปล่าเพราะไม่เคยลองเว้ยแต่คิดว่าเดี๋ยวจะไปลองอยู่มันเป็นเซตเลเวลสุดท้ายแล้ว130ก็เดี๋ยวไปลองดูแล้วกันจริงๆมันจะมีเซตอาร์เคนด้วยอาร์เคนจะทำให้ไล่ไววิ่งไล่ได้ก็คือ
ใช้เอ็กโซแล้วเดินไล่ได้อะมันก็ดีเหมือนกันค่อนข้างจะแรงนะครับแต่เปราะบางผมก็เลยไม่นิยมเนาะเคยใช้ตอนเพย์เทสแหละเก็บเลยไว้ถึง150ด้วยเซตนี้เลยแต่ก็เหนื่อยอ่ะก็สำหรับคลิปไกด์ประมาณนี้นะครับหวังว่าจะมีประโยชน์นะฮะเดี๋ยวอยากให้ทำอะไรก็ลองคอมเมนต์กันมาได้นะครับสำหรับคลิปนี้ไปแล้วจ้าเจอกันครับ